หูฟังราคาหลักละประมาณ 4-5,000 บาทที่จะถามว่าเสียงดีไหมก็ไม่อ่ะการประกอบดีไหมก็ไม่อ่ะไม่ถึงขั้นก้องแก๊งนะแต่ก็ไม่ได้ดูทนทานขนาดนั้นแล้วฟังก์ชันล่ะนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเป็นหูฟังที่ไม่มีทั้งบลูทูธแจ็คก็มีแจ็คหัวใหญ่มาให้อันเดียวนะแถมกล่องนั้นยังดูเหมือนของก๊อปจีนแดงสุดๆครับไม่มีรับประกันไม่มีซ่อมฟรีอะไรทั้งนั้นแถมไม่เคยทำการตลาดอะไรใดๆไม่มีขายนอกประเทศญี่ปุ่นด้วยซ้ำทำเหมือนว่าฉันไม่ได้อยากขายอ่ะแต่มันก็มีหลายคนที่อยากได้หูฟังตัวนี้เพราะคำว่าตำนานครับหรืออย่างน้อยหลายๆคนที่รู้สึกเบียวญี่ปุ่นครับเวลาที่เห็นศิลปินญี่ปุ่นที่ชอบใช้มันก็อาจจะรู้สึกอยากได้ขึ้นมานะครับซึ่งตลอดเวลาที่ผมทำงานในค่ายเพลงที่ญี่ปุ่นก็เห็นหูฟังตัวนี้มาตลอดก็ไม่ได้รู้สึกชอบมันเท่าไหร่นะไม่เคยคิดจะซื้อเลยเพราะมันเหมือนกับเป็นของออฟฟิศที่โคตรโหลอะแต่ว่าด้วยความคิดถึงมันครับแล้วก็ด้วยความเบียว The First Take ก็เลยทำให้ผมกลับไปพามันมายังไทยด้วยจนได้นะครับคลิปนี้จะมาเล่าถึงประวัติศาสตร์ของหูฟังตัวนี้กันครับ Sony MDR CD 900 ST หูฟัง The First Take ตำนานหูฟังมอนิเตอร์ในสตูดิโอญี่ปุ่นที่ยาวนานกว่า30 ปีแถมมีขายเฉพาะญี่ปุ่นด้วยนะสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะถ้าพูดถึงเรื่องราวของหูฟังเนี่ยเชื่อว่าแต่ละคนก็คงมีความชอบแตกต่างกันไปนะครับราคาหูฟังเนี่ยโอ้โหมีให้เลือกตั้งแต่หูฟังหลัก10หลักร้อยเม็ดอินจีนแดงนะครับไปจนถึงหลักหมื่นหลักแสนหรือว่ามากกว่านั้นก็มีแน่นอนว่าคนที่เล่นหูฟังเนี่ยเขาคงมีคอลเลกชันสะสมหูฟังขั้นเทพเต็มตู้นะโดยส่วนตัวผมไม่ใช่คนที่เล่นหูฟังอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เรียกว่ายังไงล่ะเป็นคนที่ต้องทำงานกับมันนะครับแล้วก็คือพอเราทำงานกับมันก็เลยไม่รู้จะไปเล่นมันอีกทำไมนะขอไปเล่นอย่างอื่นดีกว่านะครับแต่ว่าปกติถ้าทำงานก็จะใช้ของสตูเขามีอะไรมาให้ก็ใช้ไปดังนั้นคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวหูทองหูเทพเพราะว่าเชื่อว่าคนหูเทพนั้นเขาก็มีหูฟังตัวโปรดกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคลิปนี้จะพูดถึงหูฟังตัวหนึ่งในมุมมองของประวัติศาสตร์ซึ่งที่ผ่านมาครับช่วงที่ผมเคยทำงานกับค่ายเพลงญี่ปุ่นมันก็มีหูฟังตัวหนึ่งที่ผมเห็นมันมาตลอดนะเห็นเหมือนกับเป็นอุปกรณ์สำนักงานเป็นเหมือนปากกาสำนักงานด้ามหนึ่งนะครับแถมตอนที่ผมไปงานเปิดตึกใหม่ของ Sony เขาก็ขนเจ้าหูฟังตัวเนี้ยออกมาให้คนทั่วไปได้ลองใช้กันในตรงอีเวนต์ของ Baldi นะเรียกว่าขนมาเป็นร้อยๆตัวเลยครับจนเริ่มสงสัยแล้วว่าโซนี่เขามีเจ้าหูฟังตัวนี้สต็อกอยู่กี่ตัวกันแน่ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับถ้าจะพูดถึงคำว่าหูฟังขั้นเทพแล้วเจ้าหูฟังตัวนี้มันยังห่างไกลห่างขั้นกับคำว่าขั้นเทพมากแต่ถ้าถามว่ามันเป็นหูฟังที่ดีไหมมันคือหูฟังที่ดีและเป็นเหมือนมาตรฐานประจำห้องอัดของญี่ปุ่นที่ใช้มาจนคุ้นเคยคุ้นชินอย่างยาวนานมากว่า30 ปีครับชนิดที่ว่าค่ายเพลงอื่นก็อยากใช้หูฟังตัวนี้แต่จะใช้ก็ปรักประเดิดเขินๆก็เลยต้องเอาเทปดำมาแปะปิดชื่อโลโก้เอาไว้กลายเป็นอีกหนึ่งธรรมเนียมที่เห็นบ่อยๆแม้แต่ในปัจจุบันครับหูฟังตัวนี้ก็มีชื่อว่า Sony MDR CD 900 ST นะครับเราจะยังไม่แกะมันเพราะเดี๋ยวเราจะมาอันบ็อกไปด้วยกันนะเจ้านี่เป็นหูฟังโบราณที่อย่างที่บอกเสียงก็ไม่ได้ดีการประกอบก็ไม่ได้ดูทนทานอะไรขนาดนั้นฟังก์ชันหรืออะไรต่างๆก็ไม่มีเลยนะครับและมันก็ไม่เคยต้องทำการตลาดอะไรใดๆแม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานานขนาดไหนมันก็เป็นหูฟังที่ไม่เคยตกยุคไปในญี่ปุ่นครับเชื่อว่าหลายๆคนครับถ้าเคยดูรายการ The First Take รายการร้องเพลงบน YouTube ของ Sony เขาใช้เจ้าหูฟังตัวนี้ครับแล้วกล้องก็จะไปเจาะใกล้ๆจนหลายคนคิดว่ามันเป็นคลิปที่เขาตั้งใจจะขายไมค์หรือว่าขายหูฟังหรือเปล่าอันนี้ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าอีหูฟังตัวเนี้ยมันแทบไม่มีการทำการตลาดหรือว่าโปรโมทอะไรใดๆเลยด้วยซ้ำแต่คือเรามักจะเห็นมันบ่อยๆคู่กับศิลปินที่เราชื่นชอบจนหลายๆครั้งนั้นเราอาจจะรู้สึกอยากได้มันไปเองซึ่งในปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นหูฟังตัวนี้ที่เป็นลายแดงแบบนี้ในรายการแล้วนะครับเพราะว่ารายการเขามีการผลิตหูฟังตัวใหม่ที่ออกมาเป็นเฉพาะของ The First Take เป็นลายคาดเทาแบบนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าเขาผลิตรุ่นใหม่ออกมาในรายการโดยเฉพาะเลยเหรอแบบนี้ตำนาน MDR CD 900 ST นั้นก็จบไปเลยหรือเปล่าอยากให้ลองดูดีๆครับขยายมาสิขยายอีกนิดเห็นอะไรไหมครับชื่อรุ่นบนหูฟังที่ฮิกกี้ใส่ถ้าขยายดูดีๆแล้วรุ่นเดิมแค่เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นสีเทาเฉยๆให้เข้ากับบรรยากาศห้องขาวๆเทาๆของ The First Take ต่างหากดังนั้นแปลว่าไอหูฟังตัวนี้มันดีถึงขั้นต้องยอมเปลี่ยนสีมาแต่ว่ายังเป็นรุ่นเดิมแบบนี้เลยเหรอเจ้านี่แม้จะราคาราวๆ 5,000 กว่านะท่านในหมู่คนเล่นหูฟังจริงๆก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ราคาสูงอะไรนะครับแต่สำหรับยูเซอร์ทั่วไปใช้ฟังเพลงเฉยๆราคา 5,000 บาทกับหูฟังอันนึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาก็ไม่ได้ถูกนะ
กับหูฟังที่ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับไม่มีฟังก์ชันอื่นเลยแบบนี้และถ้าเกิดจะเอาไปฟังเพลงเฉยๆนะไปฟังเพลงแบบเพราะๆเนี่ยเผลอๆจะสู้หูฟังราคาหลักพันต้นๆไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับไม่ต้องมาแข่งกับราคาเท่าๆกันหรือว่าแพงกว่าหรอกเพราะว่าตัวมันเองนั้นเป็นหูฟังมอนิเตอร์ที่ใช้จุดประสงค์เฉพาะทางครับก็คือการทำงานในสตูดิโอซึ่งแม้หูฟังมอนิเตอร์ในสตูนั้นจะมีขายมากมายหลากหลายรุ่นนะครับแต่ว่าเจ้ารุ่นนี้มันถือว่าเป็นหูฟังมาตรฐานที่ใช้กันโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่ต้องมีทุกสตูดิโอก่อนจะไปเล่าประวัติเราลองมาอันบ็อกไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับแม้สเปคของเจ้านี่จะไม่เคยเปลี่ยนตลอดเวลาที่ผ่านมานะแต่ว่าสิ่งเดียวที่เปลี่ยนก็คือราคาครับจำได้ว่าเคยเห็นมันตั้งแต่ราคายังไม่ถึง 20,000 เยนแต่ปัจจุบันเนี่ยขยับมาประมาณ 24,000 เยนแล้วนะก็ราวๆ5-6,000 บาทอย่างแรกเลยก็คือกล่องที่ซื้อมาอันนี้ผมไม่ได้แกะหรืออะไรเลยนะนี่คือซื้อมาจากญี่ปุ่นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะเป็นแบบนี้มีแค่บาร์โค้ดแล้วก็คำที่เขียนว่าไม่มีการรับประกันคือถ้าเสียก็ซ่อมเองหรือว่าถ้าจะให้เขาซ่อมก็ต้องมีค่าใช้จ่ายคือคุณซื้อหูฟังราคา 5,000 กว่าบาทไปเขาไม่รับซ่อมฟรีนะครับใช้ไปมีอะไรพังก็ไม่มีการซ่อมฟรีทั้งนั้นคุณต้องซื้ออะไรมาซ่อมเองนะเจ้านี่แต่ว่าคำข้างล่างนี่คือศักดิ์สิทธิ์ครับ Made in Japan มาลองอันบ็อกกันดูเลยนี่ครับแกะออกมาเห็นอะไรก็แค่นี้เลยเป็นแค่กล่องโง่ๆมีเจ้านี่เป็นหูฟังที่ใส่มาในพลาสติกแล้วก็เทปเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ก็จะเรียกว่าคู่มือได้ไหมเป็นกระดาษโง่ๆแผ่นเดียวลองเห็นไหมเป็นกระดาษโง่ๆแผ่นหนึ่งที่เขียนสเปคของมันเอาไว้คร่าวๆซึ่งวันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวหูฟังอะไรที่แบบขนาดนั้นดังนั้นไอ้ใบนี้ก็ทิ้งไปกล่องนี้คือมีแค่นี้เลยไม่มีรูปไม่มีลายอันนี้ผมไม่ได้ถอดคือซื้อในร้านก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับหูฟังโยนพลาสติกทิ้งไปสายคือแบบม้วนๆมาก็นี่ก็เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันของ The First Take นะครับซ้ายสีน้ำเงินขวาสีแดงนะครับแล้วก็มีสายเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะตัวเนี้ยพังง่ายนิดนึงนะครับหูฟังก็ไม่ต้องรีวิวอะไรมากก็แค่ปรับระดับได้แค่นั้นแล้วก็พับเพิบอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับตัวไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญก็คือสายก็ยาวประมาณนี้แล้วก็แจ็คเป็นแจ็คใหญ่เท่านั้นเลยนะครับใส่มันรีวิวก็แล้วกันนะโอเคอันบ็อกซ์เสร็จแล้วเรามาพูดถึงประวัติของเจ้าหูฟังตัวนี้กันก่อนซึ่งต้องบอกว่ามีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปลายยุค 80 นู่นเลยนะครับซึ่งจุดเริ่มต้นของมันนั้นต่อยอดมาจากรุ่นพี่ของมันก็คือรุ่น MDR CD 900ต่างกันตรงไหนวะต่างกันตรงไม่มีคำว่า ST นะครับซึ่งตัวรุ่นพี่เนี่ยผลิตมาตั้งแต่ปี 1985 นะครับซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำออกมาเพื่อขายเรียกว่าเข้าทางมุกตลกเลยครับว่าของดีเฮียเก็บไว้นะครับไม่เอาของดีแบบนี้ทำไมเฮียไม่เก็บไว้ใช้เองล่ะซึ่ง Sony ทำอย่างนั้นจริงๆเว้ยในตอนเริ่มแรกครับมันชื่อว่า MDR CD 900 CBS นะครับ CBS นั้นหมายถึง CBS Record ซึ่งเป็นชื่อเดิมของ Sony Music เรียกว่าเป็นหูฟังที่ทำออกมาใช้ในสตูทำเองใช้เองของดีเราไม่ขายของดีเราเก็บไว้ใช้เองนะครับตามประวัติแล้วเขาบอกว่าเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ปี 1982 เพื่อใช้งานในสตูดิโอนะครับซึ่งมันเกิดขึ้นในยุคที่เปลี่ยนถ่ายจากแผ่นเสียงมาสู่แผ่นซีดีทำให้ Sony นั้นอยากจะทำหูฟังที่มันตอบสนองกับย่านเสียงต่ำได้ดีขึ้นนะครับสุดท้ายก็เลยผลิตออกมาเป็นตัว MDR CD 900 CBS ซึ่งใช้เฉพาะสตูดิโอ Sony เท่านั้นแต่ว่าด้วยความที่มันใช้งานง่ายครับ Sound N หลายคนที่ทำงานในสตูดิโอของ Sony เขาพอใช้แล้วมันก็รู้สึกชินก็เลยออกมาเรียกร้องว่าเฮ้ย Sony ของดีอย่าเก็บไว้ใช้เองผลิตออกมาขายบ้างเถอะพ่อไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมคนเดียวนะครับไหนๆคนก็เรียกร้องแล้วก็ทำออกมาขายโดยการตัดคำว่า CBS ทิ้งไปนะครับกลายเป็น MDR CD 900 เฉยๆนะครับออกมาขายในปี 1989 เรียกว่าใช้กันเองอยู่หลายปีมากกว่าจะออกมาขายนะครับก่อนที่มันจะเปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น MDR CD 900 STที่เราเห็นแล้วก็อยู่ยาวมาจนถึงปัจจุบันนะครับโดยคำว่า ST นั้นก็คือสตูดิโอนั่นเองซึ่งนอกจากการเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีการอัปเกรดหลายสิ่งหลายอย่างนะเขาบอกว่ามีการปรับจูนเสียงอย่างเข้มงวดเป็นที่ถูกอกถูกใจศิลปินแล้วก็ซาวด์เอ็นในยุคก่อนมากครับถึงความแม่นยำความชัดเจนที่ไม่ต้องปรุงแต่งแล้วก็เป็นเหมือนกับมาตรฐานคือศิลปินที่ไม่ได้สังกัด Sony เองก็ใช้นะครับหรือแม้แต่สตูดิโอเจ้าอื่นที่เป็นคู่แข่งกับ Sony ก็ยังใช้คือมันเป็นมาตรฐานขนาดนั้นเลยซึ่งเจ้านี่นั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีเรากำตัง 5,000 ไปซื้อได้ที่ไหนก็ได้นะเพราะว่ามันมีขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นครับแล้วก็เว็บนำเข้าที่มาขายในไทยเนี่ยตอนนี้เห็นบวกราคาไปราว 7-8,000 แล้วมั้งเท่าที่เห็นนะแต่ว่าถ้าถามว่ามันหาซื้อยากไหมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ
ถ้าใครไปญี่ปุ่นก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆที่ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเช่นโยโดบาชิคาเมราหรือว่าบิ๊กคาเมราอะไรต่างๆนะซึ่งเขาก็มีรุ่นอื่นๆที่ผลิตขายในต่างประเทศอย่าง Sony MDR 7506 ซึ่งถ้าเจ้า CD 900 ST เนี่ยเป็นมาตรฐานสตูดิโอเฉพาะของญี่ปุ่นนะครับ MDR 7506 เนี่ยก็เป็นเหมือนกับมาตรฐานของสตูดิโอหลายที่ทั่วโลกนั่นแหละซึ่งเขาก็มีการออกโมเดล MDR M1 ST ซึ่งมีพื้นฐานมาจากหูฟัง2ตัวนั้นแต่ว่าทำไปแบบไฮเอนด์ครับเพิ่มราคาไปอีกประมาณ 2-3 เท่าตัวแต่ว่าในญี่ปุ่นนั้นก็ยังคงนิยมใช้ตัวนี้ครับ CD 900 ST กันมากกว่าอยู่ดีซึ่งแม้ว่าหน้าตามันจะดูเฉยๆนิดๆนะแต่ว่ามันก็เคยได้รับรางวัลการออกแบบในปี 2014 มาแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่าลายสินค้าหูฟังของ Sony หลายตัวนะครับหลังจากนั้นก็คือผลิตขึ้นมาโดยมีเจ้า CD 900 ST นั้นเป็นมาตรฐานเรียกว่าเป็นผลงานชิ้นครูที่ยังคงใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบันสังเกตง่ายๆว่าเราจะเห็นศิลปินน่ะยังใช้เจ้านี่กันอยู่หลายๆที่ลองดูคลิป YouTube ที่เขาซ้อมอะไรกันต่างๆเราจะเห็นนะครับแล้วก็ที่หลายคนสังเกตเห็นเป็นพิเศษก็คือ The First Take ที่ใช้บ่อยแต่ว่าเอาจริงถ้าย้อนกลับไปในคลิปแรกของช่อง The First Take จริงๆนะครับโมกะคามิชิราอิชิหรือว่าอาดิยูเธอนั้นไม่ได้ใช้หูฟังตัวนี้นะเธอนั้นเป็นคนแรกของช่องแต่ว่าหูฟังที่เธอใช้เป็นหูฟังแบบIn-ear monitor นะครับแต่ว่าคนแรกที่ใช้เจ้าหูฟังอันนี้ในช่อง The First Take ก็คือริซาโอริเบะหรือว่าริซ่านะครับซึ่งมากับเพลงดังกูเรนเกะหรือว่าซื้อยาคูนั่นเองนะครับแต่มันเป็นคลิปที่ดังที่สุดคลิปหนึ่งของช่องเลยครับเรียกว่าเป็นภาพจำของช่องไปเลยหลังจากนั้นก็มีอีกหลายคลิปที่ศิลปินใช้หูฟังอื่นๆนะแต่ว่าคลิปที่ดัง5อันดับแรกของช่องนะครับทั้งทาคุมิวงดิชอิคุระโยโซบิยูริทุกคลิปครับที่ดังใช้หูฟังรุ่นนี้หมดเลยแล้วจะว่าไปถ้าดูต่อไปยังท็อป 10 ของช่องนี้นะก็มีเพียงแค่คลิปปีนัทศิลปินเดียวครับที่ไม่ได้ใช้มันแต่คลิปที่อาชิเตะเขามาออกรวมกับฮิปฮอปคนอื่นเขาก็ใช้มันนะครับไม่ได้ปฏิเสธเจ้านี่ดังนั้นไม่แปลกครับที่มันจะถูกมองเป็นหูฟัง The First Take เพราะว่าคลิปดังๆของช่องคือใช้เจ้านี่ทั้งหมดมาถึงปัจจุบันก็แค่เปลี่ยนเป็นสีเทาแต่ว่ายังคงเป็นรุ่นเดิมนะครับมันก็ยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นมาตรฐานหูฟังเป็นอย่างดีสำหรับเสียงของมันผมไม่ค่อยอยากจะรีวิวเท่าไหร่เพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้ในการทำงานนะตัวหูฟังเนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบครับแต่ว่าโดยรวมเจ้านี่มันก็เป็นหูฟังมอนิเตอร์ที่ให้เสียงแบบแบนๆแฟลตๆแต่ว่าถ้าเทียบกับหูฟังมอนิเตอร์อื่นผมว่ามันก็ไม่ได้แฟลตขนาดนั้นนะแต่ว่าจุดเด่นของมันคือความครบความคลีนนะครับแล้วก็เด่นเรื่องเสียงกลางมากๆดังนั้นคนที่นิยมใช้มันส่วนใหญ่จะเป็นนักร้องที่ต้องการโปรเจกต์เสียงของตัวเองครับเพราะว่าหูฟังตัวนี้จะถ่ายทอดเสียงร้องของนักร้องออกมาได้อย่างชัดเจนจนมันถูกใช้เป็น reference ได้เลยว่าถ้าเกิดคุณฟังเสียงจากหูฟังตัวนี้คุณก็จะได้ยินเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินในห้องอัดและคำถามก็คือถ้าเกิดอยากได้ล่ะจะซื้อดีไหมอันนี้ก็คือต้องบอกตรงๆว่าถ้าเกิดใครคิดจะซื้อเอามาฟังเพลงแบบเพราะๆมันเพราะไหมมันก็พอใช้ได้นะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้นเพราะว่ามันคือหูฟังมอนิเตอร์เนาะหูฟังราคาหลักพันต้นๆที่ฟังเพลงแล้วรู้สึกเพราะกว่าตัวนี้ผมว่ามีหลายตัวเลยนะครับตัวนี้แม้จะเบาแต่ก็พกพายากนะพับไม่ได้สายถอดเก็บไม่ได้ไม่มีบลูทูธไม่มีฟังก์ชันอะไรทั้งนั้นแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้แจ็คเล็กเนี่ยก็ต้องไปหาซื้อเอาเองคนเดียวนะครับแต่เวลาใช้มันไม่ได้ปิดหูแบบเต็มนะเราจะยังได้ยินเสียงจากภายนอกอยู่นะครับโอ้ทำไมฟังแล้วข้อเสียมันเยอะขนาดนั้นแต่ทุกข้อที่ผมกล่าวมาครับมันก็ถูกหักล้างไปด้วยความเป็นมาตรฐานของมันที่มันไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาเลยตั้งแต่ปลายยุค 80 นะเราจะได้ยินเสียงแบบมาตรฐานเหมือนกับที่ศิลปินได้ยินที่สำคัญก็คือถ้าเกิดคุณมีความเบียวครับความชอบเพลงญี่ปุ่นเจ้านี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คุณอยากได้เจ้านี่ครับเพราะว่าศิลปินญี่ปุ่นทั้งในอดีตตั้งแต่ยุค 80 มาจนถึงปัจจุบันกล้าพูดเลยว่าแทบทุกคนต้องเคยผ่านเจ้าหูฟังตัวนี้และจำนวนไม่น้อยครับที่ยังคงใช้มันอยู่จนถึงปัจจุบันด้วยความเคยชินแล้วก็เป็นมาตรฐานของมันนะข้อสรุปสำหรับมันเลยก็คือมันไม่ใช่หูฟังขั้นเทพครับแต่ว่ามันเป็นหูฟังมาตรฐานที่ไม่มีหูฟังตัวไหนจะมาทดแทนมันได้มันเป็นหูฟังที่ดีถ้าคุณรู้จักใช้มันนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นหูฟังที่เหมาะกับทุกคนเท่านั้นเองครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเราพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนตืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปฟังเพลงก่อนละกันบายบาย